ณท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ทัดหนุ่มชาวนาวัย25 ปีกำลังก้มหน้าก้มตาดำนาอย่างขมักเขม้นเฮ้อทำไมวันนี้แดดแรงจังนะ เขาบ่นพึมพำพลางยืดตัวขึ้นและแหงนมองฟ้า เป็นไรมากหรือเปล่าลูก ทัดสายหน้ายิ้มให้กับแม่ที่นั่งอยู่บนกระท่อม ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ แค่รู้สึกว่าวันนี้ร้อนกว่าทุกวันครับ เฮ้ยแม่ก็ไม่อยากให้ลูกลำบากแบบนี้หรอกนะโหแม่ผมชินแล้วครับตั้งแต่เกิดผมก็ทำนามาตลอดไม่เห็นแปลกอะไรนี่นะแต่ในใจลึกๆของทัศน์ก็อดคิดไม่ได้ว่าชีวิตแบบนี้จะดีขึ้นบ้างไหมเขาอยากให้พ่อแม่สบายตกเย็นเขาก็นั่งจิบสาโทอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านเสียงวิทยุเบาๆดังแว่วมาเข้าหูข่าวด่วนบริษัทจัดหางานชื่อดังเปิดรับสมัครคนไปทำงานที่ดูไบเงินเดือนสูงลิบลิ่วใครสนใจติดต่อมาได้ทัดได้ยินดังนั้นก็ลุกขึ้นทันทีวิ่งเข้าไปในบ้านหยิบวิทยุมาฟังใกล้ๆนี่มันเป็นโอกาสของเราชัดๆนี่นะเขาพูดกับตัวเองดวงตาเป็นประกายแล้วก็รีบวิ่งไปบอกพ่อกับแม่ทันทีไปดูใบเนี่ยนะผู้เป็นพ่อเอ่ยทักท้วงขึ้นมันไกลแสนไกลนะลูกลูกจะไหวเหรอแต่เงินเดือนสูงมากเลยนะพ่อถ้าผมไปทำงานสัก2-3 ปีเราอาจจะมีเงินซื้อที่นาเพิ่มแล้วก็ซ่อมแซมบ้านก็ได้นะครับแต่ลูกต้องไปอยู่ไกลบ้านไม่มีญาติพี่น้องนะลูกทัดจับมือแม่เอาไว้แน่นผมโตมากแล้วนะครับแม่ผมดูแลตัวเองได้ให้โอกาสผมเปลี่ยนชีวิตครอบครัวเราบ้างนะครับแม่พ่อกับแม่มองหน้ากันก่อนจะพยักหน้าอย่างลังเลทัดยิ้มกว้างโผล่เข้ากอดพ่อกับแม่ที่ให้โอกาสเขาขอบคุณมากครับพ่อแม่ผมสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานแล้วก็จะส่งเงินกลับมาให้แม่เยอะๆในคืนนั้นขณะที่เขานอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่เขามองดูดวงดาวบนท้องฟ้านึกภาพดูไบที่เคยเห็นในทีวีเฮ้ยไม่รู้ว่าชีวิตต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะเขาพูดกับตัวเองแต่ยังไงเขาก็ต้องสู้ต่อไปให้ถึงที่สุดเพื่อครอบครัวของเขาณสนามบินแห่งหนึ่งทัดยืนอยู่ในสนามบินมือกำหนังสือเดินทางแน่นหัวใจเต้นระรัวนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ขึ้นเครื่องบินไม่นานเสียงประกาศแจ้งเตือนการเดินทางก็ดังขึ้นชายหนุ่มสูดหายใจเข้าลึกก้าวขึ้นเครื่องบินด้วยความตื่นเต้นปนประหม่าระหว่างเที่ยวบินนั้นทัดนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเมฆสีขาวลอยเคว้งคว้าง เขานึกถึงคำพูดของแม่ก่อนจากลาว่าลูกต้องระวังตัวให้มากนะที่นั่นน่ะไม่เหมือนบ้านเราชายหนุ่มยิ้มน้อยๆรู้สึกคิดถึงบ้านขึ้นมานิดๆหลายชั่วโมงผ่านไปในที่สุดเครื่องบินก็ลงจอดที่สนามบินนานาชาติดูไบถัดก้าวลงจากเครื่องด้วยความตื่นตาตื่นใจ โอ้โห นี่มันเหมือนในหนังเลยนี่นาสวยงามจริงๆทัดอุทานเบาๆ เมื่อเห็นความทันสมัยของสนามบิน เมื่อออกจากสนามบิน เขาก็ต้องตะลึงกับภาพตึกสูงเสร็จฟ้า รถหรูวิ่งกันให้ขวักไขว่รถแท็กซี่พาเขาไปยังที่พักชั่วคราวที่บริษัทจัดหางานเตรียมไว้ให้ ระหว่างทางเขาก็เห็นทั้งห้างสรรพสินค้าหรูหราน้ำพุขนาดยักษ์
และทะเลทรายที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาที่พักของทัดเป็นห้องเล็กๆในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งเขาวางกระเป๋าลงแล้วทิ้งตัวลงนอนบนเตียงพรุ่งนี้แล้วสินะที่เราต้องไปรายงานตัวที่วังหวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคืนนั้นทัดนอนไม่หลับเขาลุกขึ้นมายืนที่ระเบียงมองดูแสงไฟระยิบระยับของเมืองที่ใครๆก็อยากมาเยือนสักครั้งในชีวิตบัดนี้เขาได้มาเยือนแล้วมันสวยงามกว่าที่เขาคาดคิดไว้เสียอีกคืนนั้นเขานอนไม่ค่อยหลับเพราะผิดที่ผิดทางหลับตื่นตลอดทั้งคืนที่สุดก็หลับไปจนรุ่งสางเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็ตื่นแต่เช้าแต่งตัวอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เขานั่งรถบัสไปยังวังของเช็คใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและกังวลเมื่อมาถึงหน้าพระราชวังทัดก็อ้าปากค้างด้วยความตกตะลึงวังแห่งนี้ใหญ่โตและสวยงามเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ทัดเดินตามเจ้าหน้าที่เข้าไปในวังดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตะลึงกับความหรูหราของสถานที่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นของจริงปกติจะเห็นแต่ในทีวีคุณต้องทำงานที่สวนด้านหลังวังนะตามมาทางนี้เจ้าหน้าที่บอกและนำทางเข้าไปที่สวนหลังพระราชวังระหว่างเดินทางไปยังสวนหลังวังทัดก็รู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่จับจ้องมองมาที่เขาหันไปเห็นคนรับใช้หลายคนกระซิบกระซาบและมองเขาด้วยสายตาประหลาดเมื่อมาถึงสวนทัดก็พบกับหญิงสาวในชุดฮิญาบสีฟ้ากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่เจ้าหน้าที่จึงได้แนะนำเธอให้เขารู้จักนี่คือยาสมินเธอจะสอนงานให้คุณยาสมินหันมายิ้มให้ทัดดวงตาสีน้ำตาลอ่อนของเธอเป็นประกายก่อนจะตอบอย่างนุ่มนวลว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะยินดีที่ได้รู้จักครับยาสมินเริ่มสอนงานให้ทัดเธออธิบายถึงพันไม้ต่างๆและวิธีการดูแลที่ถูกต้องและหน้าที่ที่เขาต้องทำมีอะไรบ้างระหว่างนั้นทั้งสองก็ได้พูดคุยทำความรู้จักกันไปด้วยคุณมาจากเมืองไทยใช่ไหมคะครับผมเป็นลูกชาวนามาจากเมืองไทยครับน่าสนใจจังแบบนี้คุณก็ต้องรู้เรื่องการเพาะปลูกได้ดีแน่ๆเลยใช่ไหมคะขณะที่ทั้งคู่พูดคุยกันทัดก็สังเกตเห็นชายชุดขาวยืนมองอยู่ไกลๆจึงหันไปถามหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆด้วยความสงสัยเอ๊ะนั่นใครเหรอครับอ๋อนั่นคือเจ้าชายฟาฮัด ทัดสังเกตว่าเจ้าชายฟาฮัดมองมาที่เขาด้วยสายตาแปลกๆวันต่อมาขณะที่ทัดกำลังตัดแต่งพุ่มไม้เขาก็ได้ยินเสียงคนคุยกันแว่วมาเขาหน้าเหมือนองค์ชายมากเลยนะใช่แต่จะเป็นไปได้ยังไงทัดขมวดคิ้วมนสงสัยว่าพวกเธอกำลังพูดถึงใครกันแน่คืนนั้นเขานอนไม่ค่อยหลับนึกถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นทั้งสายตาประหลาดของคนในวังและบทสนทนาลึกลับที่ได้ยินทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นทัดลุกขึ้นไปเปิดประตูด้วยความสงสัยและเขาก็ต้องแปลกใจเมื่อได้พบกับยาสมินยืนอยู่หน้าประตูสีหน้าดูตื่นตระหนกคุณทัดคุณต้องมากับฉันเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่คุณต้องรู้ ทัดลังเลใจเล็กน้อยแต่ก็ตัดสินใจตามยาสมินไปโดยไม่รู้เลยว่ากำลังก้าวเข้าสู่ความจริงที่จะพลิกชีวิตเขาตลอดกาลทัดตามยาสมินไปตามทางเดินลับในวังหัวใจเต้นระทึกด้วยความตื่นเต้นและกังวลเราจะไปไหนกันครับเดี๋ยวก็รู้ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงห้องลับห้องหนึ่งยาสมินเคาะประตู3 ครั้งประตูถูกเปิดออก
เผยให้เห็นเจ้าชายฟาฮัดยืนอยู่และเรียกทัดเข้าไปภายในห้องเข้ามาเร็วเข้าทัดเดินเข้าไปในห้องพบว่ามีอีกสองคนอยู่ด้วยเขาเป็นชายชราในชุดประจำชาติและหญิงวัยกลางคนที่ดูคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดทัดเรามีเรื่องสำคัญจะบอกเจ้าชายฟาฮัดเอ่ยขึ้นจากนั้นชายชราก็ก้าวเข้ามาสีหน้าเปลี่ยนไปด้วยความยินดีในที่สุดเจ้าก็กลับมาทัดขมวดคิ้วรู้สึกสับสนนี่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเขามาเกี่ยวอะไรกับท่านผู้สูงศักดิ์เหล่านี้เขาอึ้งไปชั่วขณะนี่มันเรื่องอะไรกันครับผมงงไปหมดแล้วลูกแม่ในที่สุดเราก็ได้กลับมาพบกันจนได้ทัดถอยหลังด้วยความตกใจนี่มันอะไรกันครับเจ้าชายฟาฮัดถอนหายใจเบาๆก่อนจะอธิบายให้ทัดฟังว่าความจริงแล้วเขาไม่ใช่ลูกชาวนาธรรมดาเขาคือพี่ชายที่หายสาบสูญของเขาและเป็นองค์รัชทายาทที่แท้จริงของดินแดนแห่งนี้ทัดยืนนิ่งเบิกตากว้างเขาไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินไม่จริงนี่ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเมื่อเห็นว่าเขาไม่เชื่อชายชราจึงเปิดกล่องไม้ใบเล็กออกมาและหยิบบางอย่างข้างในออกมาซึ่งมันก็คือรูปถ่ายเก่าๆก่อนจะยื่นให้เขาดูนี่สินี่คือเธอตอนเด็กก่อนที่เธอจะถูกลักพาตัวไปชายหนุ่มค่อยๆหยิบภาพนั้นมาดูด้วยมืออันสั่นเทาจ้องมองภาพด้วยความงุนงงเด็กในภาพนั้นมีใบหน้าเหมือนเขาราวกับแกะแต่แต่ผมจำอะไรไม่ได้เลยหญิงวัยกลางคนโผล่เข้ามากอดทัดแล้วก็บอกเขาว่าเขาถูกลักพาตัวไปตั้งแต่อายุ2 ขวบและพวกเขาก็คิดว่าลูกของตนตายไปแล้วทัดยืนนิ่งสับสนกับข้อมูลทั้งหมดแล้วแม่ที่เลี้ยงผมมาล่ะพวกเขาเป็นคู่สามีภรรยาที่ไม่มีลูกเขาพบเธอถูกทิ้งไว้ในทุ่งนาจึงได้เก็บมาเลี้ยงทัดได้ฟังดังนั้นก็ทรุดตัวลงน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเขาแทบไม่เชื่อว่านี่คือเรื่องจริงเขาไม่รู้จะเสียใจหรือดีใจดียาสมินจึงเข้ามานั่งข้างๆจับมือเขาไว้เพื่อปลอบใจฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แต่เราจะอยู่เคียงข้างคุณทัดมองไปรอบๆห้องเห็นสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความหวังของทุกคนเห็นความรักความห่วงใยของคนที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่เขาก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่ทุกคนมอบให้แล้วต่อจากนี้ล่ะครับเราจะช่วยกันพิสูจน์ว่าเธอคือรัชทายาทที่แท้จริงและเตรียมตัวเธอสำหรับบทบาทใหม่เจ้าชายฟาฮัดกล่าวพร้อมกับยิ้มให้เขาอย่างจริงใจทัดสูดหายใจเข้าลึกๆรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนเคว้งแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาจากชายหนุ่มธรรมดาสู่การเป็นรัชทายาทแห่งดินแดนทะเลทรายแสงแดดยามเช้าส่องผ่านผ้าม่านหรูทัดลืมตาตื่นนอนบนเตียงนุ่มในห้องพักซึ่งเป็นห้องใหม่ของเขาในวังเขายังคงงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี่ไม่ใช่ความฝันสินะ เขาพึมพำกับตัวเองไม่นานเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นแล้วยาสมินก็โผล่หน้าเข้ามาองค์ชายได้เวลาเริ่มการฝึกแล้วค่ะทัดสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำว่าองค์ชายเอ่อกครับแล้ววันของทัดก็เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้มารยาท
อาจารย์สอนมารยาทคนหนึ่งพยายามสอนให้เขาเดินอย่างสง่างาม ต่อมาเป็นการเรียนภาษาอาหรับทัดนั่งขมวดคิ้วมุนพยายามออกเสียงทักทายและพูดตะกุกตะกักจนครูสอนภาษายิ้มดีมากครับองค์ชายแต่ต้องฝึกอีกเยอะและในช่วงบ่ายเจ้าชายฟาฮัดก็พาทัดเยี่ยมชมพระราชวังและแนะนำห้องประชุมที่ได้ใช้ตัดสินในเรื่องสำคัญของประเทศ ทัดมองไปรอบๆด้วยความตื่นตาตื่นใจ ผมต้องมาทำงานในห้องนี้ด้วยเหรอครับ ใช่ ในอนาคตอันใกล้ เจ้าชายฟาฮัดตอบ แต่ก่อนอื่น เราต้องพิสูจน์ว่า เธอคือรัชทายาทที่แท้จริง ทัดรู้สึกกดดันกับความรับผิดชอบที่รออยู่เบื้องหน้า ระหว่างทางกลับ ทัดก็สังเกตเห็นคนในวัง มองเขาด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร ทำไมพวกเขาถึงมองผมแบบนั้นล่ะ ทัดถามยาสมินที่เดินตามหลังมาด้วย หญิงสาวถอนหายใจ ก่อนจะตอบเขาว่า มีหลายคนที่ไม่เชื่อว่าเขาคือรัชทายาท พวกเขากลัวว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในพระราชวัง ทัดรู้สึกหนักใจ ว่าเขาควรจะทำยังไงดี คุณก็แค่พิสูจน์ตัวเอง แสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ หญิงสาวตอบพร้อมกับให้กำลังใจ ในคืนนั้น ทัดนั่งอยู่ที่ระเบียงห้อง มองดูดาวบนท้องฟ้า นึกถึงบ้านที่เมืองไทย นึกถึงพ่อแม่ที่เขารัก หากพวกเขารู้ความจริงจะเป็นยังไงนะ และหากเขาพิสูจน์ได้ว่า เขาเป็นองค์รัชทายาทจริง เขาจะต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ แล้วพวกเขาที่เมืองไทยล่ะ จะทำยังไง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น ทัดหันไปเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งยืนอยู่ ใครน่ะ ชายคนนั้นยิ้ม แล้วก็พูดว่า แค่มาดูว่าองค์ชาย มีหน้าตาเป็นยังไง ทัดยืนนิ่ง หัวใจเต้นรัว รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าคงไม่ง่ายอย่างที่คิด ชายคนนี้ประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายกันแน่ หลายสัปดาห์ผ่านไป ทัดค่อยๆปรับตัวเข้ากับชีวิตในวัง แม้จะรู้สึกเคอะเขินกับการเป็นเจ้าชาย แต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่ ในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเรียนประวัติศาสตร์ เจ้าชายฟาฮัดก็เข้ามาอย่างเร่งรีบ ทัดมีเรื่องด่วนแล้ว ตอนนี้เกิดภัยแล้งรุนแรงในหมู่บ้านชายแดน ชาวบ้านกำลังเดือดร้อนอย่างหนักเลย เราจะทำยังไงกันดี ทัดฟังด้วยความกังวล นึกถึงความยากลำบากที่เขาเคยเจอตอนอยู่ที่เมืองไทย จึงขออาสาไปช่วยชาวบ้านด้วย เจ้าชายฟาฮัดลังเลเล็กน้อย แต่ก็เห็นด้วยในที่สุด ทั้งสองเดินทางไปยังหมู่บ้านพร้อมกับยาสมินและคณะเจ้าหน้าที่ เมื่อไปถึงเขาก็ต้องตกใจกับสภาพความแห้งแล้งที่เห็น ชาวบ้านมองทัดด้วยความสงสัย ผู้นำหมู่บ้านจึงเอ่ยถามขึ้น องค์ชาย พวกเราจะรอดไหมขอรับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ผมมีวิธี ทัดตอบด้วยความมั่นใจ และใช้ความรู้เรื่องการเกษตรที่เขาเคยรู้มา เสนอวิธีขุดบ่อน้ำและวางระบบชลประทานแบบง่ายๆ ทัดลงมือทำงานร่วมกับชาวบ้าน แม้จะเปื้อนดินเปื้อนทรายก็ตาม โดยมียาสมินคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจอยู่ตลอด หลายวันผ่านไป ผลงานเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง น้ำก็เริ่มไหลเข้าสู่หมู่บ้าน แต่แล้วพายุทรายก็พัดกระหน่ำลงมา ทัดต้องพาทุกคนเข้าที่หลบภัยท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำ เขาได้พบเด็กชายคนหนึ่งกำลังหลงทาง เขาไม่รอช้า รีบเข้าไปช่วยเหลือ โดยไม่กลัวอันตรายใดๆ ทัดอย่านะ มันอันตรายเกินไป ยาสมินตะโกนห้าม แต่ทัดก็ไม่ฟัง เข
เขาฝ่าพายุทรายออกไปช่วยเด็กคนนั้น และในที่สุดก็พาเด็กคนนั้นกลับออกมาได้อย่างปลอดภัย เมื่อพายุสงบ ชาวบ้านต่างยกย่องทัดว่าเป็นวีรบุรุษ ผู้นำหมู่บ้านจึงกล่าวขอบคุณด้วยน้ำตา ขอบคุณองค์ชายมาก พวกเราจะจงรักภักดีต่อพระองค์ตลอดไป ทำให้ทัดและคณะปลื้มใจมาก เขาเดินทางกลับพร้อมกับคำชื่นชมมากมาย เจ้าชายฟาฮัดก็ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เยี่ยมมากทัด เธอพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่ามีหัวใจของผู้นำที่แท้จริง เออ แต่ผมไม่แน่ใจเลย ทัดรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ยังมีความท้าทายอีกมากที่รอเขาอยู่ เขามองไปที่ยาสมินที่ยืนยิ้มให้กำลังใจอยู่ไม่ไกล รู้สึกอบอุ่นใจที่มีเธอเคียงข้าง หลังจากความสำเร็จในการช่วยเหลือหมู่บ้าน ชื่อเสียงของเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ประชาชนต่างชื่นชมในความกล้าหาญและความมีเมตตาของเขา แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะยินดีกับการกลับมาของรัฐทายาทที่เคยหายสาบสูญ วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินอยู่ในสวน เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของกลุ่มขุนนาง เราต้องกำจัดเจ้าชายคนใหม่นี่ ก่อนที่จะมีอำนาจมากไปกว่านี้ ชายคนหนึ่งกล่าวขึ้น ทัดชะงัก หัวใจเต้นแรง เขารีบไปหาเจ้าชายฟาฮัดเพื่อรายงานสิ่งที่ได้ยินทันที เจ้าชายฟาฮัดตกใจมาก ไม่คิดว่าในราชสำนักจะมีผู้คิดคดทรยศเช่นนี้ นี่เป็นเรื่องร้ายแรงมาก เราต้องระวังตัวให้มากขึ้น เจ้าชายฟาฮัดกล่าวด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด ยาสมีนที่อยู่ในเหตุการณ์เสนอความคิดเห็นว่า ควรสืบหาว่าเป็นใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ซึ่งทัดก็เห็นด้วย ในช่วงเวลาต่อมา ทัดก็ต้องเผชิญกับการโจมตีทางการเมืองและกายภาพ มีคนพยายามใส่ร้ายเขาว่าเป็นตัวปลอม และยังมีความพยายามลอบทำร้ายหลายครั้ง แต่ด้วยความช่วยเหลือของยาสมีนและเจ้าชายฟาฮัด ทัดก็สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาด เขาใช้ความรู้ที่ได้เรียนรู้มาและประสบการณ์จากชีวิตชาวนาในการแก้ไขปัญหา ในที่ประชุมสภา ทัดกล่าวอย่างหนักแน่นว่า ผมอาจไม่ได้เติบโตมาในวัง แต่ผมรู้จักความทุกข์ยากของประชาชน และผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือพวกเขา คำพูดของเขาทำให้หลายคนประทับใจ แล้วก็ยังมีฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ยอมแพ้ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อทัดสามารถเปิดโปงแผนการคอร์รัปชันครั้งใหม่ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มขุนนางที่ต่อต้านเขา และนี่คือหลักฐานทั้งหมด ผมหวังว่าทุกคนจะเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว เหตุการณ์นี้ทำให้ทัดได้รับการยอมรับมากขึ้น แม้แต่ศัตรูเก่าบางคนก็เริ่มเปลี่ยนใจ ยาสมินเข้ามากอดเขาจากด้านหลัง หลังจากที่เหตุการณ์สงบลง คุณทำได้แล้วทัด ฉันภูมิใจในตัวคุณมาก ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมเสมอนะ ยาสมิน แม้จะเอาชนะอุปสรรคครั้งใหญ่ได้ แต่ทัดรู้ดีว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล เขาต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไป เพื่อให้สมกับเป็นผู้นำที่ดีของประเทศ 1 ปีผ่านไปนับตั้งแต่ทัดได้รับการเปิดเผยว่าเป็นรัชทายาท วันนี้คือวันที่เขาได้รับการสถาปนาอย่างเป็นทางการ ทัดยืนอยู่หน้ากระจกในห้องแต่งตัว สวมชุดประจำชาติอันหรูหรา เขามองเงาสะท้อนของตัวเอง นึกถึงการเดินทางอันยาวไกลที่ผ่านมา พร้อมหรือยังครับ องค์ชาย เสียงของเจ้าชายฟาฮัดดังขึ้น ทัดหันไปยิ้มให้กับพี่ชาย ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วครับ ระหว่างทางไปห้องพิธี ทัดนึกถึงทุ่งนาที่บ้านเกิด นึกถึงพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเขามาจนโต คิดถึงเมืองไทยนะสิคะ ยาสมินที่เดินเคียงข้างเอ่ยถามขึ้น ชายหนุ่มพยักหน้า ครับ แต่ผมรู้ว่า
นี่คือที่ที่ผมควรอยู่ จากนั้นเมื่อประตูห้องพิธีถูกเปิดออก ทัดก็เห็นแขกผู้มีเกียรติจากทั่วประเทศและทั่วโลก แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือการเห็นพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเขามานั่งอยู่แถวหน้า พ่อ แม่ ทัดเอ่ยเบาๆ น้ำตาคลอเบ้า เขาดีใจมาก รีบตรงเข้าไปสวมกอดท่านทั้งสองด้วยความดีใจ เจ้าชายฟาฮัดกระซิบว่านี่เป็นการเซอร์ไพรส์เขาเชิญพ่อกับแม่มาร่วมงานด้วย ทัดยิ้มกว้าง รู้สึกอบอุ่นใจเป็นที่สุด พิธีสถาปนาดำเนินไปอย่างสง่างาม เมื่อมงกุฎสวมลงบนศีรษะของทัด เสียงปรบมือก็ดังกึกก้องไปทั่วห้อง ทัดลุกขึ้นยืน มองไปยังผู้ชมภายในห้อง ก่อนจะกล่าวสุนทรพจน์ ผมเติบโตมาในทุ่งนา ไม่เคยคิดฝันว่าจะได้มายืนอยู่ตรงนี้ แต่ประสบการณ์นั้นทำให้ผมเข้าใจชีวิตของประชาชน ผมสัญญาว่าจะใช้ความเข้าใจนี้ในการปกครองประเทศ เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากนั้นเสียงปรบมือก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทัดเห็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจในดวงตาของพ่อแม่ทั้งสอง ทั้งพ่อแม่แท้ๆและคนที่เลี้ยงดูเขามา หลังพิธี ทัดได้พูดคุยกับพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเขามาอย่างเป็นกันเอง ซึ่งพ่อแม่ก็ดีใจและยินดีที่เขาได้พบกับครอบครัวที่แท้จริง ลูกทำได้แล้ว แม่ดีใจด้วยนะทัด เอ้ย องค์ชาย แม่ เรียกผมเหมือนเดิมเถอะครับ ขอบคุณที่เลี้ยงดูผมมานะครับแม่ พ่อกับแม่มาอยู่ที่นี่กับผมนะครับ ผมจะทำให้ท่านทั้งสองอยู่อย่างมีความสุข ได้ลูก พ่อกับแม่จะอยู่ที่นี่กับลูกนะ ทางราชสำนักได้จัดที่พักให้พ่อกับแม่เรียบร้อยแล้ว ทัดรู้สึกโล่งใจ ดีใจที่ไม่ต้องทิ้งครอบครัวที่เขาเติบโตมาค่ำคืนนั้น ทัดยืนอยู่ที่ระเบียงของห้องนอน มองดูแสงไฟของเมืองเบื้องล่าง ยาสมินเดินมายืนเคียงข้างเขา พร้อมจับมือเขาเบาๆ คิดอะไรอยู่คะ คิดถึงอนาคตครับ ว่าผมจะทำอะไรเพื่อประเทศนี้ได้บ้าง ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ และฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ทัดมองลึกเข้าไปในดวงตาของยาสมิน รู้ว่าเขาไม่เพียงแต่ได้บัลลังก์แต่ยังได้หัวใจของเธออีกด้วย ขอบคุณมากครับ เขากระซิบเบาๆข้างหู ก่อนจะโน้มตัวเข้าไปจูบที่หน้าผากของเธออย่างอ่อนโยน ภายใต้ท้องฟ้าและดวงดาว ในดินแดนทะเลทราย ทัดรู้ว่าเขาได้พบบ้านที่แท้จริงแล้ว พร้อมที่จะเผชิญกับอนาคตที่รอเขาอยู่เบื้องหน้า ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม จบบริบูรณ์